จ้ะพี่ฟ้าถามตรงนี้พี่ฟ้าสะดวกตอบเรื่องไหนก่อน หนูยังต้องอยู่ เดี๋ยวเราก็อยู่ แต่ได้ทั้งคู่ฟ้าสะดวกเรื่องไหนก่อนเรื่องเซฟทับลานหรือเรื่องพ่อก่อนลูกที่ถามตรงเลยสะดวกเรื่องไหนก่อน แล้วแต่ที่นักข่าวกันเลยค่ะ เขาจะถามเขาพูดความสำคัญเรื่องพ่อ ว้ยแม่กระเด็นล่วงเอาจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะบอสเขาเองน่าจะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวแล้วตัวเขาเองเขาก็คงเห็นว่าเหมือนแบบเราอยู่ในกลุ่ม LGBTQ ด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนอาจจะเป็นการแบบแอบตามภาษาเขาแอบเชียร์แล้วก็อาจจะพูดออกมาโดยที่มันก็อาจจะมีความเซนซิทีฟกับแฟนคลับส่วนตัวหนูรู้สึกว่าการที่ถ้าสมมติว่าเรามีแฟนเดี๋ยวเรามาอัปเดตเดี๋ยวเรามาบอกเองก็จะได้ยินจากปากเราเองอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีอะไรก็ต้องขอโทษเขาด้วยที่แบบว่าได้มีการชื่อเขาเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันก็จะต้องมีแบบบางกลุ่มที่อาจจะมองแล้วเข้าใจแล้วบางคนมองไม่เข้าใจก็อาจจะไปก่อความวุ่นวายอะไรกับเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ด้วยแต่จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรค่ะแสดงว่าความสัมพันธ์กับพ่อคือไม่ได้เป็นตามที่ทุกคนที่บอสพูดคือบอสเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนเขาแค่เหมือนแบบถ้าเป็นก็ไม่ได้ผิดจะผิดอะไรประมาณนั้นใช่ค่ะไปอยู่บ้านของฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคอมเมนต์ที่คนคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์มันไม่มีที่ไปที่มาอยู่แล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเจอมาตลอด4ปีไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้ใครก็แล้วแต่ตัวพี่ป๊อปป้อยเองเขาก็เป็นคนน่ารักก็เป็นคนที่เหมือนแบบว่าให้คำแนะนำได้เกี่ยวกับเรื่องของการกีฬาหรือว่าเรื่องการออกกำลังกายอะไรต่างๆก็มีรู้จักมีได้พูดคุยกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเชิงลึกอย่างที่เขาพิมพ์กันในคอมเมนต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วความสัมพันธ์เรากับพ่อคือเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นเขาเรียกเขาอายุมากกว่าหนูเนาะก็เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งค่ะเป็นคนที่น่ารักต่อกันแล้วก็ไม่ได้เป็นแค่เราที่รู้จักเพื่อนๆในกลุ่มเราก็รู้จักในการที่เหมือนแบบในเทรนนี้การตีแบดมันกำลังมาแรงก็มีเหมือนแบบได้ไปทำกิจกรรมกันบ้างอะไรบ้างก็มีได้แบบได้รู้จักได้เจอกันอะไรเงี้ยหลายคนทราบคำตอบของบอสเพราะว่าพอบอสบอกว่าอุ้ยกับพ่อได้เลยเหมือนว่าเปิดโอกาสให้ฟ้ามีความรักได้เลยมีทั้งภาษีทั้งสตางค์ทุกอย่างคือที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นเชิงห้าม 100% หรอกเขาอาจจะมองว่าถ้าสมมติว่าเราเจอคนที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเองมองว่าผ่านก็เปิดโอกาสให้ได้คุยได้แต่กับตัวเราสุดท้ายแล้วถ้าเราจะคบกับใครหรือเราจะอะไรกับใครมันก็อยู่ที่ตัวเราอยู่แล้ว 100%แต่เป็นสิ่งที่บอสพูดก็คือเหมือนกับว่าแค่รอฝ่ายนั้นเปิดตัวให้เขาเปิดตัวก่อนไม่ต้องฝ่ายไหนหนูดีกว่าเอาที่เราถ้าสมมติว่าเราพร้อมหรือเรามีแฟนอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะเป็นคนพูดเป็นคนอัปเดตเองเพราะเราก็ไม่ใช่อายุน้อยๆแล้วเราก็31แล้วอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรจิ้นเราคนไปเรื่องมันเกินไปแล้วสิทธิเรื่องการจิ้นมันเสรีอยู่แล้วค่ะแล้วแต่คนจะชอบมันก็ไม่ใช่แค่กับพี่เขาคนเดียวปกติเวลาอยู่ใกล้ใครเราก็โดนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นแคร์แฟนคลับของเราไหมฟ้าชอบก็แคร์นะแต่หนูว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่สุดท้ายทุกคนก็ต้องยืนอยู่บนความเป็นจริงอยู่แล้วเรื่องในอนาคตต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เรา2คนก็เราก็โตแล้วมันผ่านเรื่องราว4ปีมันเจออะไรกันมามากแล้วก็แค่รู้ว่าเวลาที่เราทำงานเราให้เกียรติกันเราเขาเรียกว่าปรับตัวในการที่จะเวลามันเหลืออีกไม่มากเนาะที่จะได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแค่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแฮปปี้แฟนคลับที่เป็นแฟนคลับคู่เราก็มองว่าโมเมนต์ณปัจจุบันมันแฮปปี้เราก็โอเคแล้วเข้าใจแต่อาจจะมีที่ไม่เข้าใจแล้วก็เนาะมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีที่เข้าใจและไม่เข้าใจที่เราสองคนเข้าใจกันกับเรื่องราวที่มันต้องเดินทางมาจนถึงวันนี้เข้าใจมันไม่มีอะไรที่ไม่รู้ว่าเราอัปเดตกันตลอด4 จะ 5 ปีแล้วอยู่ด้วยกันแต่ยังมีปัญหาอะไรทุกคนก็เห็นดีกันทุกคนก็เห็นทะเลาะไม่คุยกันทุกคนก็เห็นอะไรเงี้ยมันเลยจุดที่แบบจะมาแบบไม่อยากไม่ใช่แล้วรู้สึกว่ามันคือจุดที่เป็นจุดที่สบายใจที่สุดตั้งแต่4 ปี 5 ปีที่จะมาถึงก็คือถ้ามีอะไรก็คือมันบีบมือกันไหมหรือว่าบีบใจของกำลังใจอะไรกันเลยมองตาจบเลยก็รู้แล้วเพราะว่าอิงลอดมันก็เลียวอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเวลาทะเลาะกันก็ดูออกอยู่แล้วหรือเวลาที่อันนี้มันก็เป็นในพาร์ทอดีตที่เรากว่าจะเติบโตกันมาเข้าใจกันจนถึงณจุดนี้อะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันมีอะไรมันอัปเดตกันตลอดอยู่แล้วบางทีเราปรึกษาแบบมันเลียวกันถึงขั้นบางทีปรึกษากันเรื่องแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรอย่างงี้ก็มีปรึกษาแล้วก็ยังยืนยันว่ามันก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นพี่น้องที่เราแบบว่าทำงานร่วมกันมาเรามองว่าทุกวันนี้อิงลอดเรา2 คนดูรักกันมากกว่าเมื่อก่อนคือรักกันแบบว่าดูแบบ
เมื่อก่อนก็รักกันแต่ฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะตอนนี้ เด็กอะตอนนั้นเด็กอะ ใช่เด็กเกินกว่าจะเข้าใจความรักอะไรประมาณนี้ ไม่กันหลานผมก็เลยรักกันมากขึ้นใช่ไหม ก็ปล่อยไม่ได้หรอก น่าจะคุยกันมากขึ้น น่าจะคุยแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันมากขึ้นมากกว่า เอาเป็นว่าประเด็นพี่ฟ้าก็ยังโสด ก็ยังโสดอยู่ค่ะ ก็ยังโสดอยู่ ยังมีพันเนื้ออยู่ข้าง ก็นั่นแหละ ๆพี่ฟ้าเรื่องทับลาน ครับ เฟ ผม มทับลานค่ะพี่ฟ้ากับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นสรุปก็ได้เห็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ได้เห็นค่ะ ก็รู้สึกว่าตอนแรกเลยที่เห็นแฮชแท็กเนี้ยเราก็ได้มีการศึกษาดูก่อน ไม่ใช่ว่าเราเห็นเขาเซฟแล้วก็เซฟตามๆกันเราก็ได้มีการศึกษาแล้วก็ดูตามความเข้าใจแล้วก็สิ่งที่เราเห็น ซึ่งจริงๆแฮชแท็กเนี้ยมันมีมานานแล้วมันไม่ได้เพิ่งมีเหมือนจะมีเรื่องราวมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ต่างคนต่างมุมมองก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราเองอ่ะก็รู้สึกว่าเอางี้เราไม่ได้คาดคิดว่าแฮชแท็กเรามันจะกระเพื่อมแรงขนาดนี้พอมันกระเพื่อมแรงปั๊บอะเราก็ศึกษาเพิ่มอีก เหมือนมันมีมุมที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ก็ทำให้เราเหมือนแบบต้องเปิดใจในการที่จะลงเข้าไปศึกษาดีเทลมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งเนาะซึ่งพอมันเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเราอะเราก็ยังรู้สึกว่าเรายืนยันในเจตนาดีของเรา เราก็เป็นประชาชนเป็นเยาวชนคนหนึ่งที่สิ่งที่เราโพสต์อะไม่ได้มีการใส่ร้าย ไม่ได้มีการเปรียบเทียบ ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อถึงอย่างที่เขาแบบกล่าวมากันอะไรเงี้ยเป็นการโพสต์เชิงอนุรักษ์ซะด้วยซ้ำก็ไม่ได้มองว่ามันผิดอะไร พี่ฟ้าจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะโพสต์อันนี้ออกมาที่เราศึกษามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องโพสต์แล้ว หนูว่าเป็นคนที่เซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ แล้วก็เรื่องของป่า เราจะเห็นแบบหลาย ๆ ข่าวที่สัตว์บุกรุกหมู่บ้านบ้างอะไรบ้างที่มันเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกว่าอ่อนไหวมาก ๆ บางคนก็มองมุมมองแล้วแต่คนจะเข้าใจแล้วแต่คนจะแคร์จุดไหนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพอมันเป็นเรื่องนี้เราก็ตัวฟ้าเห็นแล้วว่ามันยังไม่ได้มีใครออกมา take action ที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากให้มันเงียบ เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนเข้าใจผิดเราว่าหน่วยงานต่างๆ ก็ควรที่จะออกมาอธิบายให้กลุ่มคนเหล่านี้ได้เข้าใจ แล้วมันก็ควรที่จะจบลงอย่างดีอย่างสวยงาม แบบว่าตกลงทั้งคู่แล้วหาจุดตรงกลางกันได้อะไรเงี้ย แต่พี่ฟ้ารู้สึกไงว่าพอมันอิมแพคนะมันมีทั้งคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยเพราะคนบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนสัตว์มันมาแย่งบ้านคนอยู่ไม่ใช่คนไปแย่งบ้านสัตว์คนอื่นก็ที่ยังไงสัมพันธ์ต่างๆ ขออีกทีเลยนะคะ เขาบอกว่าเพราะเราเสร็จแล้วปุ๊บคนบอกศึกษามันเป็นสัตว์คนบอกจริงๆแล้วว่าคนอยู่ของสัตว์นั้นเข้ามาแย่งเป็นพื้นที่ทับมันก็เริ่มมีการถกเถียงขึ้นมา สุดท้ายมันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าอะไรอยู่มาก่อนกันถูกไหมคะณปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีข้อเท็จจริงที่ก็อย่างที่บอกว่าหน่วยงานต่างๆที่เป็นออกมาให้ข้อมูลเลยแบบว่า 100% แล้วมันต้องพิสูจน์ได้ด้วยว่าเป็นความจริงแบบ 100% ด้วยหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้ก็เหมือนเป็นการถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาเพราะเชื่อว่าคนที่ไม่รู้แบบเราอ่ะหรือคนที่รู้เท่าเราอ่ะอีกเยอะไม่งั้นคนจะแบบว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นประชาชนถึงออกมาเซฟไม่ได้ล่ะเราทำไมการที่เราเซฟกลายเป็นว่าเราไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของการเป็นอยู่ของชาวบ้านซึ่งเรามองว่ามันเข้าใจได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมองไปให้ลึกอีกว่ามันมีดีเทลของการที่เรื่องของนายทุนหรือเปล่าเรื่องของการสร้างรีสอร์ทเรื่องของการอะไรเงี้ยมันก็มีคนขุดออกมาเยอะแยะมากมายที่ถกเถียงกัน หลังจากนั้นก็มีนักการเมืองที่จะฟ้องแต่ว่าไม่ฟ้องไปแล้วค่ะพี่ฟ้าตกใจกับเรื่องนี้ไหมคะ ก็ตกใจเพราะว่าตอนแรกมีถ่ายงานกันอยู่ แล้วก็มีทนายส่งมา เราก็แบบว่าก็แอบตกใจนะว่าสุดท้ายเราฟ้องเราเรื่องอะไรเราฟ้องได้ยังไงเพราะว่าสิ่งที่เราโพสต์มันคือเชิงอนุรักษ์เราไม่ได้มีการอย่างที่เขากล่าวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอชมว่าเห็นเพราะว่าจะมีการแถลงช่วงบ่ายก็โอเคงั้นรอฟังสุดท้ายก็ออกมาบอกว่าเป็นข่าวปลอมใช่ไหมคะ ซึ่งจุดประสงค์ของเราไม่ค่อยรู้สึกว่าอยากให้ข้อมูลให้ประชาชนคนไทยทุกคนได้รู้ในทิศทางเดียวกัน ไม่งั้นมันไม่จบไม่สิ้นหรอกค่ะ มันก็จะยืดเยื้อใช่เถียงกันไปอยู่อย่างนี้ สุดท้ายก็คุยกันด้วยความ เพราะเราก็สิ่งที่เราโพสต์ก็ไม่ได้มีคำหยาบไม่ได้มีการที่ทำให้เกิดการใช้คำรุนแรงในโซเชียลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมาใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ข้อเท็จจริงคุยกัน บอกกันอย่างเงี้ยดีกว่า ที่ชาลอตครับเป็นไงบ้างคะลูก ฟังเพลินเลยครับ เป็นไงบ้างช่วงที่ผ่านมาของเราข่าวเราก็หนาแน่นอยู่เหมือนเดิม ข่าวไม่รู้ด้วยก็ปกติก็ใช้ปกติออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้โฟกัสว่าจะเป็นข่าวอะไรใหญ่โตค่ะ
อย่างคนโฟกัสของเราสองเรื่องก็คือเรื่องกับน้องสัญญาเอาเรื่องเราไปอะไรอย่างเงี้ย โอเคไม่ได้มีอะไรเลยอะไม่มีอะไรเลย จริงวันนั้นที่ไปงานของร้านพี่บอยเนี่ยก็คือจะมีกับพี่มิเชลไปด้วย ซึ่งเราก็ไปตามภาษาโต๊ะเราก็มีแบบหลากหลายคนมากอย่างเงี้ยแต่ว่ารูปที่ออกมาก็คือมีแค่หนูข้างๆพี่หน่องแล้วก็ข้างๆหนูอะเป็นมิเชลด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นฟิลแอนตี้แฟนนะคะหนูก็เลยไม่ได้ไปให้ค่าแอนตี้แฟนอยู่แล้วเพราะว่ามันคือสิ่งที่เขาจะสร้างอะไรขึ้นมาทำร้ายเราก็ได้ หรือว่าสร้างข้อมูลเท็จให้คนเข้าใจเราผิดก็ได้ ก็อยู่ที่หลายๆคนที่ดูแล้วก็รับสารไปยังไงค่ะจริงๆก็อยากจะแบบอยากให้เขามาถามก่อนด้วยซ้ำแบบคนที่เขาส่งข่าวไปแบบมาถามเราข้อเท็จจริงก่อนก็ได้เรายินดีตอบอยู่แล้วไม่โกหกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่แต่พอออกไปก็จริงๆขอโทษทางพี่บอยพี่หน่องด้วยที่ได้รับแบบผลกระทบจากเรื่องนี้แบบเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหม กับภาพที่มันออกมาเราเห็นไหมคะที่มันเป็นภาพเหมือน เห็นค่ะเห็นหนูนั่งกินข้าวอยู่ข้างๆมิเชลนั่งอยู่ตรงนี้พี่หน่องนั่งข้างๆเขาก็คุยกับเพื่อนๆพี่เขาโต๊ะนั้นก็มีเทรนเนอร์หนูมีเพื่อนพี่หนูก็คือมีกันเยอะไม่ได้มีแค่2 คนนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นรู้จักกันใช่หนูรู้จักพี่บอยเพราะเคยร่วมงานกันเมื่อสมัยว่า2 นานแล้วค่ะ ที่มันต้องมีอินเสิร์ตเรื่องอินเสิร์ตครับที่มันกับเนี่ย ไม่เจอหนู เขาบอกเขาไม่เจอเราเลย คอนเสิร์ตพี่ฟ้าหนู เราติดต่อชาร์ลอตไม่ได้ ไม่มีติดต่อกันเลยค่ะแล้วก็หนูยังไปคอนเสิร์ตพี่ฟ้าอยู่หนูก็ไปเต้นเยียวๆอยู่ข้างหน้าเวทีด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูไม่ได้เห็นจังหวะที่บอสนั่งหรืออะไรเพราะว่าตอนที่เราเต้นเราก็อยู่กับพี่ฝ้ายอยู่กับทางมิเชลกับชาเบลที่แบบเต้นด้วยกันอยู่ตรงละแวกนั้นเหมือนบอสก็บอกว่าหนูไม่เห็นโยนช่วยหนูไม่เห็นเลยนะว่าตอนอยู่หลังเวทีก็คือแต่ในห้องแล้วละแวกนั้นจริงๆสาบานได้เลยว่าไม่เห็นบอสตรงนั้นเลยตอนจะกลับหนูก็ยังไปถ่ายรูปกับที่กอล์ฟหนึ่งในเกสอยู่เลยค่ะแล้วหลังถ่ายรูปเสร็จหนูก็กลับเลยหนูก็ไม่ได้เห็นบอสระหว่างละแวกนั้นรอให้หนูเจอหนูไหว้เขาเพราะว่าหนูยังเคารพบอสอยู่ยังไม่ได้เจอบอสหนูไม่เจอไม่ใช่หนูแล้วทั้งนั้นน่ะแล้วหนูไม่ไหว้อ่ะอันไหนอะไรแค่หนูเหรอแบบไม่หรอกเข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคนจะโยงไปโยงมาได้แล้วเราจะมีติดต่อหาบอสไหมเพราะบอสบอกว่าเราแบบติดต่อเราไม่ได้มีค่ะมีต้องมีอยู่แล้วมีค่ะโอเคจะเต้น ครับ ขอพักนิดนึงนะ